ภัยพิบัติทางธรรมชาติคือภัยที่มีสาเหตุมาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวน้ำท่วมไฟป่าพายุภูเขาไฟระเบิดสึนามินอกจากนี้ภัยพิบัติทางธรรมชาติยังรวมถึงภัยที่มาจากนอกโลกด้วยเช่นอุกกาบาตประเทศไทยเคยเจอกับภัยพิบัติอยู่บ่อยครั้งแต่คงไม่มีครั้งไหนที่เทียบเท่าได้กับเหตุการณ์เมื่อปีพ.ศ. 2547 เกิดแผ่นดินไหวบริเวณร่องลึกซุนดาใต้มหาสมุทรอินเดียมีการยุบตัวของพื้นมหาสมุทรตามรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกอินเดียออสเตรเลียและแผ่นเปลือกโลกพม่าทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด 9 ตามมาตราริกเตอร์ห่างจากภูเก็ตประมาณ 580 กิโลเมตรค่ะซึ่งต่อมาทำให้เกิดคลื่นสึนามิถล่มชายฝั่งประเทศไทยใน 6 จังหวัดภาคใต้และยังเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้ประสบภัยพิบัตินี้คลื่นยักษ์ถล่มบ้านเรือนจนพังทลายกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังอันมหาศาลตลอดจนระบบสาธารณูปโภคทั้งไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ถนนหลายสายมีมูลค่าความเสียหายหลายพันล้านบาทภัยพิบัตินี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 5,400 รายบาดเจ็บกว่า 8,000 รายและยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนมากค่ะคลื่นสึนามิเป็นคลื่นขนาดยักษ์ที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนใต้น้ำเช่นภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวภูเขาถล่มใต้ท้องทะเลหรืออุกกาบาตพุ่งชนโลกแรงสั่นสะเทือนเช่นนี้ทำให้เกิดคลื่นยักษ์เคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 700 ถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อคลื่นเดินทางเข้าใกล้ชายฝั่งสภาพท้องทะเลที่ตื้นเขินจะทำให้คลื่นลดความเร็วและอัดตัวสูงขึ้นตั้งแต่ 10-30 เมตรจากสถิติประวัติศาสตร์ที่ได้บันทึกไว้คลื่นสึนามิที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีความสูงถึง 35 เมตรเกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟกากาตั้วเมื่อปีพ.ศ. 2426 บริเวณเกาะสุมาตราค่ะเหตุการณ์คลื่นยักษ์ในประเทศไทยทำให้เรารู้ว่าพลังของธรรมชาตินั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนทำให้เราตื่นตัวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติมากขึ้นมีการเฝ้าระวังและให้ความรู้กับประชาชนอย่างสม่ำเสมอมีการติดตั้งสัญญาณเตือนก่อนที่จะเกิดคลื่นสึนามิอีกทั้งยังมีการวางแผนเส้นทางสำหรับอพยพไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยอีกด้วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บันทึกแสงด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ